รู้ไหมมหาอำนาจโลกอย่างมองโกพ่ายแพ้เพราะพายุลูกเดียวศตวรรษที่ 13คูบไลข่านส่งกองเรือบุกญี่ปุ่นยึดโลกได้แทบทั้งใบแต่ซามูไรช็อกเมื่อเจอระเบิดดินปืนปี1274พายุไต้ฝุ่นซัดกระหน่ำเรือแตกทหารจมทะเลชาวญี่ปุ่นเรียกมันว่าคามิคาเซะพายุเทพเจ้าปี1281มองโกกลับมาอีก 140,000 นายแต่พายุลูกที่2รุนแรงกว่าเดิมจักรวรรดิมองโกล้มเหลวเป็นครั้งแรกพายุนี้เปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกแล้วคุณล่ะคิดว่านี่คือความบังเอิญหรือเทพเจ้าช่วย